วัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ TRN อ่านข่าวมดดำเผยแนวคิดไม่ตรงกันไม่ได้เชียร์แต่ขอบคุณทุกเสียงเลือกพ่อเป็นสสพลังประชารัฐวันที่ 27 มีนาคมมดดำคชภา ตันเจริญพิธีกรชื่อดังได้โพสต์ข้อความแสดงความยินดีกับบิดาคือนายสุชาติตันเจริญที่ชนะการเลือกตั้งสสจังหวัดฉะเชิงเทราเขต 3 พรรคพลังประชารัฐโดยมดดำได้โพสต์รูปและข้อความว่าแม้เราไม่ได้เชียร์พ่อเลยเพราะเรามีความคิดทางการเมืองเรากับพ่อและน้องไม่ตรงกันครอบครัวเราเป็นอิสระทางความคิดค่ะไม่ได้ไปช่วยพ่อเลยแต่วันนี้หลังเลือกตั้งในฐานะลูกของพ่อขอกราบขอบพระคุณทุกคะแนนเสียงที่พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดฉะเชิงเทราที่เทคะแนนให้พ่อสัญญาว่าพ่อจะทำให้ทุกคะแนนที่ท่านให้เรามาให้มีค่ามากที่สุดเท่าที่พ่อและน้องชายทำให้ดีที่สุดพวกเราเป็นหนี้พระคุณทุกคะแนนเสียงนะคะที่ไว้ใจพ่อและน้องชายขอกราบจากใจแทนคุณพ่อและน้องชายค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ